สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดตัวเท่ๆกันอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือสปีกเกอร์วูแมนนั่นเองมาถึงเราก็ลากสี่เหลี่ยมก่อนเลยครับนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจากนั้นก็มีมุมครับมุมสี่เหลี่ยมแบบกล่องเลยแล้วก็นี่ก็คือลำโพงนะครับนี่พยายามวาดให้มันทรงกลมนะครับจากนั้นก็มีตรงนี้นี่มีขอบเป็นชั้นก็เวลาวาดก็นึกถึงสเตอริโอวิทยุนะครับ นี่ประมาณนี้ง่ายๆเลยครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแผ่นกลมๆนะครับผมก็จะพยายามวาดโค้งๆแต่เวลามันอยู่ในระนาบตรงด้านหน้านี่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแนวตรงนะแบบนี้เลยนี่แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนี่แค่นี้เราก็ได้หัวแล้วโคตรง่าย แล้วตรงนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนเฮดโฟนนะครับนี่เป็นที่ครอบหัวนะครับแบบนี้เลยหลังจากนั้นก็ล่างอนาโตมีอนาถานะครับล่างไปครับสัดส่วนก็คล้ายๆคนนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนี่มีขานี่ผมจะแอคท่านี้เลยนะครับนี่บิดขาเล็กน้อยครับสวยงามครับ แล้วมือก็นี่เวลาปรากฏตัวของไอ้พวกสปีกเกอร์แมนพวกนี้ครับมันจะออกมาแล้วเต้นครับ นี่ผมก็ตามนี้เลยครับสปีกเกอร์วูแมนผมก็วาดแบบลำวงเลยนะครับ นี่โคตรเฟี้ยวนี่คือเส้นหน้าอกนะครับเป็นสปีกเกอร์วูแมนก็เป็นผู้หญิงครับก็วาดกลมๆ2ลูกครับนี่วาดหน่มน้มไปจากนั้นก็เป็นเสื้อนะครับพอเรามีอนาโตมีแล้วเราก็วาดเสื้อนี่ค่อยๆไปครับตรงนี้จะเป็นปกคอเสื้อนะครับวาดปกปึ๊บไปอย่างนี้ง่ายๆเลยนี่เสื้อใส่ก็จะเป็นเสื้อสูทนะครับจัดไปแบบนี้นี่ง่ายๆเลยโอ้โหนี่ยาวแบบนี้แล้วก็วาดเอวครับวาดองค์วาดเอวหน่อยคอดครับเป็นสปีกเกอร์วูแมนสัดส่วนสำหรับผมก็ต้องเซ็กซี่ครับ นี่โคตรเซ็กซี่เติมกระดุมปลายละเอียดเล็กน้อยนี่ตุ้มๆหน่อยครับประมาณนี้จากนั้นก็ตรงนี้เลยครับนี่มันจะโค้งเว้าได้รูปตรงนี้คือเติมกระเป๋าไปนี่บิดมันนิดนึงโอเคสวยงามครับนี่คือสปีกเกอร์วูแมนฉบับเซ็กซี่นะ ฉบับแบบของสกายเลยนะครับนี่กางเกงก็กางเกงขายาวครับแบบนี้เลยง่ายๆเลยขีดๆเลยจากนั้นนี่ก็คือรองส้นนะครับนี่ส้นสูงฟืบสวยนี่ง่ายๆอย่างนี้เลยครับมีสัดส่วนโค้งเว้าแล้วก็มาตรงนี้ขาเราก็ไม่จำเป็นต้องลากตามเส้นสเก็ตก็ได้นะครับบางทีเราเส้นสเก็ตบางทีมันก็วางตำแหน่งไม่ค่อยสวยนะครับเราก็จัดตำแหน่งใหม่ได้เลยนะครับนี่แค่นี้เองต่อไปก็เป็นมือลำวงแล้วนะครับ นี่คือรอยยับของผ้านี่เสื้อก็แขนยาวครับมีชั้นหนึ่งอย่างนี้แล้วก็นิ้วก้อยนางกลางชี้ครับแบบนี้เลยบิดแบบเป็นลำวงเลยนะครับ แอนเลยครับนี่สวยงามครับแค่นี้เราก็ได้นิ้วมือแล้วนี่จากนั้นก็อีกข้างหนึ่งเลยครับฝืบไปนี่ก็แค่ลากตามโครงอนาโตมีครับสังเกตดูเลยไม่ยากเลยนะครับ สำหรับคาแรคเตอร์ตัวไหนที่ไม่มีหน้าตานะผมว่าค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับนี่สปีกเกอร์วูแมนก็เป็นหัวลำโพงเลยนะครับไม่มีหน้าตาฉะนั้นสัดส่วนอะไรก็ง่ายเลยนะครับ ดูแค่ลำวงแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วโหยใช้ฮอตพิงค์ลงสีให้สปีกเกอร์วูแมนเต้นอย่างอ่อนช้อยไล่เฉดเลดเป็นเงาให้แดนซ์กระจายละเลงไปโยกเอวไปด้วยเลดบราวลองพื้นให้ทั่วโยกย้ายแล้วสายย่อทั้งหลายอย่าลืมเว้นแสงขาวด้วยใช้วอร์มเกรทับให้เป็นจังหวะฟ้อนรำแผ่นหลังเริ่มเคล็ดกระดูกสันหลังบิดทับเส้นเมื่อไหร่ให้ใช้สีดำเทถูทาถูบริเวณเงาที่สายสะโพกให้สบายตัวประหยัดสีรำอย่างเฟี้ยว